เฮ้ยทำไมมันฝืดจังอ่ะสงสัยฟิลเอาไปเล่นแล้วทำพังแน่เลยฟิลทำไมสเก็ตบอร์ดพี่เป็นแบบนี้อ่ะเบื่อจังเล่นเกมมาตั้งนานแล้วไม่มีอะไรทำนี่ก็สี่โมงแล้วแดดก็น่าจะล่มแล้วด้วยไปเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าสเก็ตบอร์ดที่ฟิล์มเจ๋งมากเลยอ่ะแบบนี้ต้องลองเล่นหน่อยแล้วว่าจะดีแค่ไหนได้ค่ะว่าซื้อมาแพงด้วยนะเนี่ยเอาไปลองเล่นหน่อยดีกว่าสเก็ตบอร์ดของพี่ฟิล์มดีจังเลยอ่ะล้อก็ลื่นเล่นก็สนุกสงสัยต้องยืมพี่ฟิล์มมาเล่นบ่อยๆแล้วแหละโอ้โหไม่น่าเล่นไว้เลยเราโอ้ยเราสเก็ตบอร์ดพี่ฟิล์มเป็นไงบ้างอ่ะเฮ้ยทำไมล้อฝืดแบบนี้อ่ะลอยเต็มเลยดูดิโอ้โหพี่ฟิล์มว่าเราแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยล้อฝืดจนแทบหมุนไม่ได้แล้วเนี่ยสงสัยตอนนั้นล้มมันชนขอบฟุตบาทมีใครเห็นไหมเนี่ยน่าจะไม่มีแหละงั้นเดี๋ยวเอาไปวางเก็บที่เดิมแล้วกันไม่มีใครเห็นด้วยรีบเอาไปวางไว้ที่เดิมดีกว่าขวาจะเขียนรายงานเสร็จก็ทำเอาเมื่อยเลยออกไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับฟิลดีกว่ารีแลกซ์ซะหน่อยเอ้าไหนฟิลบอกว่าจะเอาสเก็ตบอร์ดเราไปเล่นไงทำไมเอามาคืนไวจังหรือว่าฟิลไม่ถูกใจเฮ้ยทำไมมันฝืดจังอ่ะสงสัยฟิลเอาไปเล่นแล้วทำพังแน่เลยฟิลทำพังก็น่าจะบอกเราหน่อยสิก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าเล่นให้ระวังเฮ้ยอย่างเซ็งเลยอ่ะเพิ่งซื้อมาด้วยไม่น่าทำของพี่ฟิล์มพังเลยอ่ะเล่นสเก็ตบอร์ดไม่ได้งั้นเรามานั่งเล่นเกมต่อดีกว่ากิจกรรมแจกผ้าฟิลทำไมสเก็ตบอร์ดพี่เป็นแบบนี้อ่ะเป็นอะไรเหรอพี่ฟิล์มก็ล้อมันพังเนี่ยฟิลถ่ายเล่นไม่ได้เลยแต่ตอนที่น้องฟิลเล่นอ่ะยังเล่นได้ดีๆอยู่เลยนะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มลองดูดีๆนะพี่ดูดีแล้วฟิลพอพี่ลองเอามาเล่นอ่ะมันก็เล่นไม่ได้ก็ล้อมันพังฟิลเอาไปเล่นจนพังอ่ะทำไมไม่บอกพี่อ่ะไม่มีความรับผิดชอบเลยก็ตอนน้องฟิลเล่นน่ะมันยังไม่พังนะพี่ฟิล์มอย่ามาโทษน้องฟิลสิก็ฟิลอ่ะเป็นคนขอยืมไปเล่นฟิลก็ต้องดูแลรักษาให้มันดีดิแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบด้วยทำของพังอ่ะมันก็แค่ซ่อมนะฟิลแต่ความรู้สึกที่มันเสียไปอ่ะมันซ่อมไม่ได้นะ
ถ้าฟิลทำผิดอ่ะฟิลก็ควรยอมรับผิดนะเพราะว่ามันน่าให้อภัยมากกว่าการโกหกแบบนี้พี่ก็อยากสอนฟิลแค่นี้แหละพี่ฟิล์มน้องฟิลขอโทษนะน้องฟิลเป็นคนทำสเก็ตบอร์ดพี่ฟิล์มพังเองแหละที่น้องฟิลไม่ยอมรับเพราะว่ากลัวพี่ฟิล์มจะดุน้องฟิลอ่ะก็อย่างที่พี่บอกอะฟิลถ้าของมันพังก็แค่ซ่อมเองแต่ความรู้สึกอะมันซ่อมไม่ได้นะแล้วคราวหน้าฟิลก็อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะแล้วของที่เรายืมของเขามาเล่นน่ะหรือว่าเอามาใช้อะถ้าเราทำของเขาพังเราก็ต้องรับผิดชอบนะฟิลค่ะพี่ฟิลวันหลังน้องฟิลจะไม่ทำอีกแล้วน้องฟิลขอโทษค่ะไม่เป็นไรหรอกฟิลแค่นี้เองแต่ว่าคราวหน้าถ้าทำผมพี่พังอีกอะก็ควรมาบอกตรงๆนะค่ะพี่ฟิลพี่ฟิลน้องฟิลขอโทษอีกครั้งนะคะไม่เป็นไรน้องฟิลงั้นเดี๋ยวพี่เอาสเก็ตบอร์ดไปซ่อมก่อนละกันแล้วพี่น้องกันแค่นี้ค่ะพี่ฟิล์มเพื่อนๆทุกคนค่ะถ้ายืมของใครมาเนี่ยแล้วทำพังก็ควรจะบอกเขาตรงๆนะคะไม่ควรโกหกนะ